จำได้ไหมคะว่าป้าป้อมเคยสอนทำแกงกะหรี่แบบไทยมาแล้วป้าป้อมจะขอเปลี่ยนสัญชาติทำแกงกะหรี่อีกประเภทหนึ่งวันนี้ครัวชั้นสูงเราจะมาทำแกงกะหรี่จีนค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenวันนี้นะคะครัวชั้นสูงอาจจะดูแปลกตาไปบ้างป้าป้อมพาทุกคนมาเที่ยวที่โรงเรียนสอนทำอาหารของป้าป้อมเองชื่อว่า Dewa Recipe by เชฟป้อมนะคะนี่เห็นไหมผ้ากันเปื้อนเนี่ยป้าป้อมยังใช้ของโรงเรียนเลยให้น้องหมาเขาพักผ่อนบ้างค่ะเขาทำงานมานานแล้วนะเพราะฉะนั้นป้าป้อมจะใช้ผ้ากันเปื้อนของโรงเรียนและใช้พื้นที่ของโรงเรียนเอาไว้สอนทำอาหารในสไตล์ที่ว่าคนทำกินเองที่บ้านหรือใครอยากไปต่อยอดเป็นอาชีพป้าป้อมก็ไม่ห่วงนะคะยังไงเสียอาหารของเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมของครัวชั้นสูงนั่นก็คือทำได้ง่ายๆในพื้นที่จำกัดค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับแกงกะหรี่จีนค่ะอย่างแรกป้าป้อมใส่กะทิลงไปในหม้อก่อนแล้วจะใช้น้ำกะทินี่แหละค่ะผัดเครื่องแกงทั้งหมดแกงกะหรี่จีนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ส่วนที่เป็นเอ็นไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือหมูโดยปกตินะคะป้าป้อมจะเคี่ยวเนื้อเคี่ยวเอ็นเนื้อในน้ำซุปหรือหางกะทิจนเปื่อยก่อนจะนำมาใช้ป้าป้อมไปพบเคล็ดลับมาค่ะที่ร้านขายส่งวัตถุดิบการทำอาหารในเมืองเรานี่แหละเขามีเนื้อเปื่อยซึ่งเคี่ยวไว้แล้วและเขาก็ยังมีเอ็นเปื่อยซึ่งเขาเคี่ยวไว้ให้เราเรียบร้อยมันง่ายกับชีวิตของชาวครัวชั้นสูงแบบเราใช่ไหมคะถ้าใครขี้เกียจออกไปหาซื้อเนื้อเปื่อยเอ็นเปื่อยนะคะสามารถที่จะเอาเอ็นและเนื้อสดๆมาหั่นเป็นชิ้นเป็นเต๋าแล้วเคี่ยวกับหางกะทิและเกลือแต่ป้าป้อมว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงนะคะกว่าจะเปื่อยจริงจังค่ะแกงกะหรี่จีนเนี่ยเขาทำในร้านของกุ๊กคนจีนเครื่องแกงที่เขาซื้อสำเร็จรูปเก็บไว้ในครัวเขาแต่จริงๆนะคะถ้ามาเรียนที่โรงเรียนกับป้าป้อมนะคะ Dewa Recipe เราไม่ใช้แกงที่สำเร็จค่ะป้าป้อมจะสอนทำเครื่องแกงหรือในวันนี้ใครที่เคยดูครัวชั้นสูงแล้วป้าป้อมเคยสอนทำเครื่องแกงเผ็ดเราทำแค่1ส่วนใช้ไม่หมดก็เก็บไว้อีกได้ค่ะวันนี้ป้าป้อมจะใช้ประมาณ100 กรัมแค่กะทิเริ่มเดือดนะคะใส่เครื่องแกงลงไปผัดเมื่อเครื่องแกงลงแล้วป้าป้อมขอให้ลดไฟหน่อยนึงนะคะถ้าใช้ไฟแรงเกินไปน่ะเดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้อย่างที่เราเคยสอนกันไว้เมื่อป้าป้อมละลายเครื่องแกงลงไปในกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะป้าป้อมจะเติมผงกะหรี่ลงไปอีก3 ช้อนโต๊ะค่ะเราใช้เครื่องแกงน้อยมากนะคะแต่ใส่ผงกะหรี่ไปค่อนข้างเยอะดังนั้นแกงกะหรี่จีนจะมีกลิ่นของความเป็นผงกะหรี่มากกว่าแกงกะหรี่ไทยปริมาณที่ป้าป้อมใช้เนี่ยนะคะต่อเนื้อ1 กิโลกรัมค่ะวันนี้ป้าป้อมใช้เนื้อเปื่อย1/2 กิโลและเอ็นเปื่อยอีก1/2 กิโลค่ะพอทุกอย่างละลายเข้ากันหมดเครื่องแกงสีสวยเชียวก็เริ่มเติมน้ำกะทิป้าป้อมอยากให้มาดมกลิ่นตรงนี้จริงๆมันหอมมากเลยค่ะเอาล่ะค่ะเมื่อเราเติมกะทิลงไปพอประมาณแล้วปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่งเมื่อแกงในหม้อเดือดแล้วนะคะป้าป้อมจะใส่เนื้อเคี่ยวเปื่อยของเราลงไปค่ะตามด้วยเอ็นเคี่ยวเปื่อยพอใส่ลงไปแล้วนะคะลดไฟอ่อนเพื่อเคี่ยวให้เครื่องแกงเริ่มสุก
และรสชาติซึมเข้าไปในเนื้อค่ะ การใช้เครื่องแกงหรือผงกะหรี่หรือเครื่องเทศใดๆแรงๆเนี่ยจะใส่น้ำตาลลงไปเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกธรรมดานี่แหละค่ะในวันนี้นะคะป้าป้อมเตรียมกะทิไว้ทั้งหมด1 ลิตรเป็นกะทิสำเร็จรูปธรรมดาง่ายๆสำหรับครัวชั้นสูงนี่แหละค่ะป้าป้อมจะเติมที่เหลือลงไปให้หมดเพราะว่าด้วยความเป็นแกงกะหรี่นะคะเราต้องการน้ำแกงชุ่มฉ่ำเวลารับประทานแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เราเคี่ยวให้เขาเข้าเนื้อเนี่ยเขาจะมีการระเหยขึ้นไปอีกเดี๋ยวน้ำแกงน้อยไปจะไม่พอรับประทานนะคะเอาละค่ะเมื่อเติมกะทิลงไปนะคะเร่งไฟอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เดือดพอเดือดแล้วก็ลดไฟแล้วทิ้งเขาไว้อีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเราสามารถมาเตรียมส่วนประกอบเพิ่มได้ฟักเขียวที่ป้าป้อมจะใช้ในวันนี้นะคะค่อนข้างจะอ่อนหน่อยแต่สำหรับฟักอ่อนเนี่ยนะคะเนื้อมันจะน้อยกว่าฟักแก่ค่ะเวลาแป๊บเดียวที่เราหั่นฟักเขียวเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในแกงค่ะเมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเคี่ยวต่อไปอีกนิดเดียวพอที่จะให้ฟักสุกค่ะป้าป้อมจะปรุงรสแล้วเป็นอันใช้ได้ดังนั้นในเวลาอีกไม่นานเรามาเตรียมเครื่องที่จะกินคู่กันเลยดีกว่าค่ะแกงกะหรี่ไทยเราจะกินคู่กันกับอาจาดนะคะแต่แกงกะหรี่จีนเนี่ยป้าป้อมจะกินคู่กันกับแตงกวาและพริกชี้ฟ้าสีเขียวสดค่ะการหั่นแตงกวาเนี่ยใครอยากหั่นยังไงก็ได้เลยนะคะแต่ป้าป้อมเห็นที่ร้านจีนน่ะเขาหั่นเป็นแว่นแบบนี้เลยพริกชี้ฟ้าเขียวเนี่ยนะคะเราก็หั่นตามขวางออกมาเป็นแว่นๆได้เลยค่ะวันนี้นะคะป้าป้อมมีของแถมทอดกุนเชียงด้วยน้ำมาฝากค่ะป้าป้อมใส่น้ำลงไปในกระทะก้นลึกสักนิดหนึ่งจะได้เก็บน้ำได้เราหั่นกุนเชียงเนี่ยรอน้ำเดือดค่ะน้ำที่ตั้งไว้มันก็เริ่มเดือดค่ะเราใส่กุนเชียงลงไปเลยนะคะทุกคนบอกว่านี่มันต้มกุนเชียงนี่แต่เดี๋ยวเรารอดูนะคะระหว่างที่เราเคี่ยวแกงกะหรี่อยู่บนเตานะคะเราจะหันไปหั่นผักก็ดีหันมาทำกุนเชียงทอดกุนเชียงก็ดีอย่าลืมหมั่นคนเขาซะบ้างเพราะว่าบางบ้านนะคะถ้าใช้หม้อที่ติดก้นง่ายๆไม่คนเลยเดี๋ยวพอดีไหม้ค่ะถึงจะเคี่ยวไฟอ่อนก็ต้องระวังนะคะลักษณะของกุนเชียงตอนนี้เนี่ยมันจะเหมือนกุนเชียงต้มพอน้ำแห้งและเริ่มจะเกรียมนะคะป้าป้อมแนะนำให้ลดไฟลงเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงตลอดเนี่ยมีสิทธิ์ไหม้แล้วกลิ่นไหม้มันจะเข้ามาในกุนเชียงดูนี่สิคะหน้าตาจะเหมือนกุนเชียงทอดเข้าทุกทีแล้วทั้งที่เราต้มกับน้ำป้าป้อมเลยใช้ภาษาว่ากุนเชียงทอดน้ำค่ะพอถึงขั้นตอนนี้นะคะใครชอบเกรียมมากเกรียมน้อยเลือกเอาเลยค่ะสำหรับป้าป้อมขอแค่นี้พอนะคะถ้าใครไม่ชอบกุนเชียงที่ไขมันเยอะมากๆป้าป้อมแนะนำเอากุนเชียงมาวางบนกระดาษที่ซับน้ำมันได้ก่อนนะคะตอนนี้นะคะป้าป้อมเดาว่าส่วนที่เป็นฟักของป้าป้อมสุกแล้วเอาละค่ะป้าป้อมจะปรุงแล้วนะคะเนื่องจากเป็นแกงกะหรี่จีนนะคะป้าป้อมก็เลยจะปรุงรสเค็มด้วยซีอิ๊วขาวค่ะสำหรับแกงกะหรี่จีนนะคะเขามีความข้นคลุกคลิกเนี่ยป้าป้อมได้ตำรามาจากคนจีนป้าป้อมจะเติมแป้งข้าวโพดไปเพื่อให้น้ำแกงข้นสำหรับแป้งข้าวโพดนะคะป้าป้อมใช้2 ช้อนโต๊ะแต่ไม่ได้แปลว่าจะใส่หมดนะคะเพราะว่าเวลาแกงเนี่ยปริมาณน้ำของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเราใช้วิธีดูเอาค่ะระหว่างใส่แป้งข้าวโพดเนี่ยต้องคนตลอดเวลานะคะ
อย่าหยุดมือมิฉะนั้นแป้งข้าวโพดจะจับเป็นก้อนค่ะ ดูนี่เลยป้าป้อมต้องการความข้นขนาดนี้ก็พอถ้าข้นมากเกินไปเวลาเย็นมันจับเป็นก้อนมันจะไม่อร่อยนะคะป้าป้อมได้กินของคนจีนมาตั้งแต่เด็กๆก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะเจอความหวานของกุนเชียงแล้วก็กินแกล้มด้วยผักแตงกวากับพริกเขียวเราพร้อมกินกันหรือยังคะหอมจริงๆเลยค่ะแกงกะหรี่จีนใครชอบเผ็ดน้อยก็ไปลดเครื่องแกงเอานะคะป้าป้อมสอนทำแกงกะหรี่ไทยไปแล้วสอนทำแกงกะหรี่จีนไปแล้วถ้าใครอยากให้ป้าป้อมทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นลองมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะเผื่อป้าป้อมจะใจอ่อนสอนทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอีกสัญชาติหนึ่งค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ